me show you, show you, show you. I don't need to back it up. Don't wanna hold you more, just go, just split you in half with my heart. I just wanna love on you. สวัสดีค่ะทุกคนไม่ต้องถามเลยนะคะตอนนี้อยู่ที่ไหนเพราะเราอยู่ที่ทะเลวันนี้มาเที่ยวทะเลค่ะเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ของคนใส่ร้อนมากค่ะทุกคนสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โปเตโต้บีชแล้วก็ออเดอร์อาหารกันเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็สั่งเป็นปีกไก่ทอดน้ำปลานะคะแล้วก็เฟรนช์ฟรายนะคะแล้วก็ข้าวสวยกินคนเดียว A few minutes later.สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับสามสาวเพื่อนรักของเราเองค่ะว่างค่ะก็เลยมาเล่นน้ำด้วยกัน A few moments later.